หนูบอกว่าหนูอยากเล่นกับพี่ขุมก็ได้เล่นจริงๆนะแต่พี่ขุมบอกว่าอยากเล่นกับใครพี่กวงเสียใจด้วย โดนหนูตบไปแล้วเลข300ครับเลข5โอเคว่ะโอเคว่ะ มีอะไรกันนะ โดนบัฟแล้วโอเคว่ะ ครับเลย เล่นกีฬาโป๊กเกอร์มาประมาณ3 ปีพี่ขุมจะเป็นคนที่ฝนขอคำปรึกษาเยอะแล้วก็เวลาบัสออกมาหรือว่าได้แชมป์อะไรเงี้ยพี่ขุมก็จะอยู่ในโมเมนต์นั้นของเราวันนี้ก็เลยอยากจะสวัสดีคุณครูซะหน่อยเขาจะค่อนข้างที่จะเล่นไพ่ค่อนข้างมีวินัยตรงไปตรงมาผมคิดว่าจะทำให้เกมมันน่าจะค่อนข้างยาวแล้วก็มีโอกาสที่จะสู้กันไปจนถึงจำนวนบายที่มันเยอะพี่ขุมเนี่ยเขามีสูตรของนักโป๊กเกอร์อะไรเงี้ยว่าตรงนี้ทำอย่างนี้ตรงนี้ทำอย่างนี้เขาจะใช้พลังสมองน้อยกว่าฝนเขาสามารถที่จะแบบเจอเหตุการณ์อย่างนี้เขานึกออกเลยว่าหยิบอาวุธนี้มาใช้อะไรเงี้ยด้วยประสบการณ์ผมว่าเชียร์พี่ขุมนะครับคิดว่าฝนเป็นคนใจเย็นค่ะแล้วก็เล่นค่อนข้างแบบระวังอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนพี่ขุมก็น่าจะเล่นตามเกมตามสถานการณ์อาจจะจับจังหวะว่าแบบช่วงไหนควรจะแบบเปลี่ยนวิธีการเล่นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราอะเชียร์น้องฝนสุดใจค่ะเพื่อนหญิงพลังหญิงค่ะขุมเขาเล่นมาค่อนข้างนานอะไรเงี้ยแล้วก็เวลาฝนเขามีแฮนด์แล้วก็จะไปปรึกษาขุมอะไรเงี้ยผมว่าขุมก็น่ารู้สไตล์การเล่นของฝนอยู่คิดว่าคงมันน่าดูแต่พี่ขุมอาจจะไม่รู้ว่าหนูทำอะไรได้บ้างแต่ว่าในการแข่งเฮซับอะไรก็เป็นไปได้ผมบิ๊กบายจ้าสพร้อมพี่ผมก่อนครับ300คิดว่าเขาอาจจะมีบางสปอร์ตที่เขาจะยอมหมอบพรีฟอปเพราะฉะนั้นผมจะเลือกไซซิ่งแค่2บิ๊กไบเพื่อที่เราจะมีโอกาสชนะพอร์ตพรีฟอปด้วยการลงทุนที่น้อยที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ครับนี่โชว์เอก่อนนี่แน่ขายของก่อน หนูบอกว่าหนูอยากเล่นกับพี่ขุมก็ได้เล่นจริงๆนะแต่พี่ขุมบอกว่าอยากเล่นกับใครพี่กวงเสียใจด้วย โดนหนูตบไปแล้ว300ครับคนเล็ก300ครับขอผมขอผมเช็คครับคนเล็ก200ครับฝนเหมือนคุณครูจริงๆนะเนี่ย300เล็ก300ครับ
700 ครับ กดรีเลสเป็น700ครับขอ ผมเข้าจิบม้อนผมเช็คครับได้อยู่พี่ผมได้400ครับผมพอผมเช็คครับผมเช็คครับเลข1,000 1,100 อืม เช็คครับ เช็คครับเช็คที่ผมได้200ครับ ผมเช็คครับ เช็คครับ ผมเช็ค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 ครับผมเช็คเล่น100ครับที่ผมขอโชว์ดาว 2 5ลีฟน่ารักจ้ะ มันเผื่อจะเจออะไรดีๆบ้างเล็กๆน้อย ขอบคุณครับ 300 ครับ คนเล่น300ครับเรส1,100ที่ผมเล่น1,100ครับ พี่ขุมมาว่ะทีเวท ผมขอ หรือคอด้วย โอ้โหโอเ n นเอ็นเลย เช็คครับที่ผมเช็คคนเล่น1,100
5 วิครับพี่พี่กลุ่มโคพี่กลุ่มเช็คครับฝนเช็คครับพี่กลุ่มเช็คครับเลข1,500ครับพี่กลุ่มทางครับพี่กลุ่มคอเปิดไพ่ครับกด6กดแจ็คพี่กลุ่มชนะครับ นี่ ดูหน้าไพ่มันก็มากมายให้เลือกสรรเท่าไหร่แล้วครับ200 ส่วน200ครับให้ผมก่อนครับโคนะครับเชื่อม เช็คครับ เช็คครับ ผมเช็คผมเช็ค เช็ค ผม ครั เช็ บ คครับผมเลือก400ครับเนาะเขาครับ มันเข้า มาเรามารีวิวแฮนด์กันดีกว่ามาแฮนด์นี้ว่าไงครับ อยู่ดีๆก็วิชาการ ยังไม่ค่อยตีกันเท่าไหร่ จริง ไพ่ยังไม่มีตีกันเท่าไหร่ ออก หน้าเขาซีเรียสมากนะดูดิ ออกห้า ออกห้าให้มันลุ้นหน่อยหรือเปล่า ผมเลือก200ครับพี่ผมว่า 6,000กับหนูมี30กว่าบิ๊กใช่ไหม2 4 6 12.7 12.8ผมมีอยู่ 7,235 6 30 บิ๊ก เยอะแยะอยู่ พี่ผมก่อนครับ 400 พี่ผมเลือก400ครับ 900 ผลเลือกเป็น900ครับ มาแล้ว คอ โนโฟ 5 วิครับพี่เข้า แล้วก็ฟลอปออคลับ เล่นได้ต่อทั้งคู่เลยนะเนี่ย ใช่ กัดช็อต ผมเช็คครับ middle pair ที่ขุมก็มีกัดช็อต
แบ็กดอร์ เช็ค พี่ขุมเช็คผมเลือกตัดร้อยครับ คออีกทีนึง คอไหม 5 วิพี่ขุมห้า ไม่คอ บิ๊กบอยครับผมก็ ครับผมขอครับ คอผมคอผมเช็คครับผมเช็คครับ 200 ครับ คุณเลือก200ครับผมมองผมคอครับ ใช่ครับ ผมเช็ค ใช่ครับ ผมเช็คครับที่ผมเลือก200ครับผมคอ มีควีนด้วย มี สเตรท กัดช็อตด้วย มีกัดช็อต ผมเช็ค 500 ผมเลือก500ครับ คิดอยู่ว่ามีท่าแป จับ ลกๆ ไหม ดีไหม ง่าย นี่ใช่ไหม แต่ว่ามัน500เองอะถ้าบล็อตมันต้องมาเยอะกว่านี้หรือเปล่า ก็ครึ่งพอร์ตนะฮาฟพอร์ต ผลนับอีกแล้ว ตีตื้นกันนะตีตื้น ถูกหรือเปล่านะ เรานับถูกหรือเปล่านะ ขอครับ ผมคอครับ 700 ผมเลือก700ครับ เงียบนะ2คนเนี้ย ไม่คุยกันเลยปะ ฝนคุยไม่ได้เดี๋ยวลืมใบ ฝนคุยอยู่อย่างเดียว เท่าไหร่แล้วนะ ผมคอที่ผมเลือก1,500ครับ พี่ขุมเอาละ ไม่มีหมอบอยู่แล้วนะ เออ ฝนอันนี้ ใหญ่จัด
ฝัดดรอด้วย แพ้ด้วย ใช่ ริเวอร์ยังไงน่าจะเช็ค เรียกว่าคอมพิวต์ฟลับ ใช่ แต่ก็ แต่เป็น ต่อ แต่เป็นฝัด นะ ค่ะ ขุม น่าจะเช็ค ในยิงขุมคอมา 2 street ก็น่า คิด กลัว ว่า นะ คิดว่าพี่ขุมน่าจะบลัฟนะ 9 วิครับพี่ผมเช็คครับผลเช็คโชว์ดาว เอสไฮ 9 ครับ มีฝันดอตอนเทิร์นด้วยความที่ทีแรกเราคิดว่าเราน่าจะเล่นโพสต์ฟอร์มได้ดีกว่าเขาแต่ว่าเอาเข้าจริงแล้วกลายเป็นว่าเราบัฟไม่ผ่านเราก็จะเริ่มเสียกระบวนรู้ตัวแล้วว่าไม่ได้เล่นในเกมที่เราถนัดแล้วแย่แล้ว แต่ถ้าพี่ใส่เมื่อกี้หนูก็หนีแล้วนะ แย่แล้ว สู้เขาเอาชัยชนะปึ๊บ เรียบร้อยนะพี่ขุมอะในกล้องอะ ขอ พี่ผมคอครับ 700 บ้างเร็ว 700 600 ครับ เหลือ600ครับผมคอ ไพ่นี่แบบว่าเหมือนเสิร์ฟลูกวอลเลย์ไปกลับไปกลับมา เนาะใช่ไหม ผมเช็ค ใช่ ตีกันไปตีกันมา แบบคนละแฮนด์ อืม 400 พี่ผมเหลือ400ครับ เข้า400 ครับ คอ400ครับผลเช็คครับ5 วิครับพี่ 1,000 พี่ผมเหลือ1,000 เย่ มีเหมือนกัน แต่ฝนวิธีฝนเล่นอย่างเงี้ยฝนไม่ค่อยซีเบสเท่าไหร่ เล่นเซ ใช่ ฟ ไหม เหรอ เขาแบบว่าถึงเขาจะ3เบสอย่างเงี้ยเขาก็จะถ้าเขาติดอะเขาจะ4เบสแต่พอไม่ติดอะเขาก็จะเช็คลองสังเกตดูสิ ได้อัพครับ เป็น 3 ใช่ไหม 30 กว่าบิ๊กเหรอ ใช่ไหม ผมก่อนครับ 600 ครับ ผมเหลือ600ครับ5 วิครับพี่ ขอ โอ้ อุ้ยเราดูไพ่จะทำยังไงดีนะ ฝนก็ยองเหมือนกันอะเจออย่างเงี้ย ฝนเอา ตอ ข บ น มาแบบคนละทางเลย ขนลุกเลย ข้างนอก พี่ขุมดองเลยเหรอเมื่อกี้ ดองเลยชีพเท่ากันเลย อืม ดอง กลับมา ดอง starting คือ step อะไรนะ เมื่อกี้พี่ ดองคือเอาเหมือนแบบว่าไม่ใช่ original racer แต่เราเบ็ดไปก่อน ก็คือกลับมาสตาร์ติ้งแล้ว หนูนับอยู่3 9,000 เท่าเดิมเด้เลย พี่ 9,900 ก็หนู หนูมากกว่าร้อย ลงนี่ก็30 กว่าบิ๊ก ที่ผมก่อนครับผมคอ 800 ผมเหลือ800ครับ5 วินะครับพี่ผมนอกครับ
ไทยปะพี่ขุมอะไทยปะ แต่เขาน่าจะรู้ไงว่าเวลาฝน 3 bet ก็คือว่าฝนไม่3 bet air ไง นวยหมดแล้วครับตอนนี้ เจอคู่ต่อสู้ที่เล่นไม่ค่อย aggressive เท่าไหร่ วิธีการเล่นของเรามันค่อนข้างที่จะเปลี่ยนไป ก็เปลี่ยนไปเราพยายามปรับตามเขา แต่ว่าบอกตรงว่าผมเล่นไปผมก็ดูเขาไม่ออก อ่านเขาไม่ออก อาการเป็นยังไงคะ ขอครับ คอครับพี่ขุมครับเช็คครับผมเช็คครับผมครับ เช็คค่ะ เช็คผมเช็คครับผมเช็คผมเช็ค แมมให้ เอครับ เอครับ เหรียญขาวหมดแล้วฝนเอาไปหมดแล้ว แรกไหมคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวกินตามนี้ ไม่มีแรกมีแต่รวบ 700 นี่ผมเหลือ700ครับผมมอง มอบตัวครับผม 700 ครับ ผมเหลือ700ครับ ก๊อปปี้นี่นะ สิทธิ์มีครู อ๋อผมเช็คครับ 500 ผมเหลือ500ครับผมก็ ก้าวฮาร์ดมาหน่อยมา ก้าวฮาร์ดแอคชั่นจะเป็นไงต่อ ก้าวฮาร์ดแอคชั่นก็น่าจะหนักอยู่เพราะทั้งคู่ก็จะมี flush draw โอ้ยคิง มีทั้งคู่เลยเห็นไหม คิงฮาร์ดได้เนี่ย อันนี้ 50-50 ไม่มีใครถอย อันนี้ไม่มีใครถอย ให้ผมเช็คครับ มาแล้ว ว้าว ผมได้1,200ให้ เท่าไหร่เนี่ย1,800 1,200 พี่ขุมเอาไง ตานี้ คอไม่คอ 5 วิครับ หมอบ ผมมอบครับ หมอก Oh, ขอดู Rapid หน่อยค่ะ เปิดไพ่ประชาชนให้ดูหน่อย it's a good fold. Not Rapid high. not bad มาแล้วไพ่โปรดใคร ของหนูเองของเขาด้วย เขาชอบ อ๋อพี่ขุมก็ชอบเหรอ พี่ขุมชอบ อ่า แจ็คเทนสูตรยุทธสูตรไหนก็ได้ ชอบมาก ขอครับ อ๋อ 95 เต็มถัง ผมเช็คครับ อร่อย ที่ผมเหลือ500ครับ
ฝนทำไงดี 1,000 1,000 เยอะนิดนึงครับ Float, Min race. float, float, float. พี่ขุมทำไงต่อ float ใช่ไหมต้อง float ป่ะ Must float. อืม ตากระตุกเลย หมดจ้ะ oh Whoa. oh it's too tight Very tight. cannot Very fold tight. นะพี่ขุม cannot fold because you got a nice space over there that can improve See a that? lot of your hands นั่นแหละ ครับ อันนี้เหรียญ เหรียญพันจ้ะ ซึ่งเอา ชิปเยอะสับสน หนูสับสนในการนับจำนวน มินเรสด้วยติดเซตเหรอ พี่ตื่นเต้นเล่น ครับผม ๆติดเซตหนูเช็คแล้ว หันหน้า ติดไรเปล่า แย่แล้ว ก่อนครับ ครับขอครับ โอ้ โอ้ควีนตก queen สนุก Queen, เลย queen, queen. เยอะเกิน too many Yeah. โอ้ย Oh, Ui. gang ma. ฝนนำเลย พี่ผมเช็คครับ เช็คค่ะ เช็ค 400 ครับ พี่ผมได้400ครับเป็นพอเอาวีครับพี่ผมเช็ค เช็คครับ เช็คเสร็จแล้ว แมม แมมเก้า แพ้ไม่ได้เบา ฉันขุมไม่สู้เลยเว้ย อ่อม เหลือกี่บิ๊กอะพี่ผมเนี่ย บาย เมื่ เท่า อ ไหร่ กี้ 6,000 เหลือ 6,000เหรอ 20 บิ๊กปะ ไม่ถึง อ๋อสิขึ้นเป็น 400 แล้วนี่หว่า ใช่ไม่ถึง 415บิ๊ก ลวนแล้วเครื่องลวนแล้ว ใจล่มๆพี่ชาย ไลน์อัพครับของเรา400ครับ 2 ผมบอกว่าเราไม่ค่อยเคยเล่นด้วยกันบนโต๊ะได้แต่ปรึกษาไอเด็กนี่ 6,200 400 เข้า โค400ครับพี่ผม เช็คค่ะ ผมเช็ค โอ้โห ไปแบบ อะควีนสักทีสิ ไพ่เป็นขย่งกันนิดเดียว ตลอดเลย สลับกันนะโอ้ยไม่ มี เรา เสียหาย เราควีนเราแบบ ผม ควี เช็ น คครับ โอเคแล้วถ้าห้า เกิน มา ห้า ทำไง นะโอ้โหจบละ เสียหาย บ้านไหน24เหรอ ใช่พี่ ถ้าห้ามาทำไง 400 ก็น่าจะจบเธอ พี่ผมได้ หมด 400ค เล รับ ย ริเวอร์ห้า เบ็ดเล็กด้วยเบ็ดเล็กด้วย Jamai. ฝนเรดไหม เหมือนต้องเลส 1,000 นี่มาท่าเดิมเลย อ เสีย อิน หายแน่ อืม พี่ขุมออิน ไม่น่า พี่ขุมมีโพซิชัน เอาอินอาจจะเยอะไปไง มีโพซิชันอยู่ก็คอ Call. ใช่ right Turn 5, room 5. yeah that's what I think as well อุ้ย โอ้ อินเลย Oh my แต่ god. ฝนน่าจะคออยู่แล้ว ก็ต้องคออ่ะ คอ โอ้ ไปหวานแล้ว หนูเหลือคนเล็ก 55 ๆ หมด เท่าไหร่ครับ 5,600 ครับ 5,600ครับ 3,000 4,000 5,000 เย่กลับมานำหน่อยนึง Draw. พื้นเลยพื้นเลย จริง แฮนด์เดียวกลับมานำเลย ไปกันต่อ ประมาณฝนเหลือประมาณ 8,000ประมาณนี้ นี่เขานับชิปให้ฝนด้วยนะ เพราะว่า ๆบริการดี บริการจุดระดับประทับใจ 19บิ๊กบายบอกไปเลย 7,600 จะเป็น
10 กว่าบิ๊กน่าจะเป็น ต้องครับ ครับ900 ค่ะ ฝนเล็ก900ครับ แฮนด์นี้ก็น่าจะมีเรื่อง ผมคิดว่าแฮนด์นี้ก็ถ้าเราชนะก็มีโอกาสปิด ถ้าแพ้ก็เหลือประมาณสัก3-4 พันอะไรประมาณเนี้ยผมก็ไม่อยากจะเห็นฟลอปละผมตัดสินใจแจมไปเลย 5วิครับ เอาอิน นี่เอาแล้ว ฝนทำไง แต่ฝนหมอบได้อยู่แล้ว คอครับ ฝนโทร แย่แล้ว ขอด้วยเอาแล้วรุ่งเลยนะถุงเฮ้ยแต่นำอยู่ 7,600 7,200 5, 6, 7 หนูมีหวังกับเขาบ้างไหมเนี่ย มีสิหนูนำเลยได้ โอเค เป็นซิก ผมคิดว่า S9 ก็ถือว่าคอยากพอสมควร แต่ว่าเขาคอได้ดี แล้วผมก็แพ้แห่นี้ไป จานขุมไม่น่าเลย ก็คือจับไปกลับมาอยู่เนี่ยแหละ2 คนอ่ะ อุ้ยแต่อันนี้บิ๊กพอร์ตนะ เพราะว่าพี่ขุมเหลือแบบ10บิ๊ก 4,411 บิต หารือหันละ เหมือนพี่เตือนว่า อย่าซ่านะ เหลือ 11 บิ๊ก 4,400 ผมออกอินครับ บ๊ายบาย บวก 800 หนูจะเจอท่านี้แล้วสินะ จ้ะ ชิงแจมเลย ไม่งั้นก็โฟดหนี ชิงแจมเลย อุ๊ยรู้ได้ไงไพ่ดี จริงก็เปล่าเผลอแป๊บเดียวบ้านหายแล้ว หลุมโคครับฝนเช็ค อยากเห็นฝนทำท่าแปลกๆมากเช็คเรสแอร์ ฝนเช็คครับ 400 พี่ผมได้400ครับอ๋อ แต่ฝนก็เล่น straight forward เลยนะ มีก็เล่นไม่มีก็ไม่เล่น ถ้าตกรอบจะไปกินข้าวกล่องแล้วนะ หิวข้าวเลยนะ เอาอินค่ะ เฮ้ย เฮ้ย เอาบ้างเอาบ้าง พี่ผมโฟได้พี่ผมโฟได้นะ แต่ว่าหมายถึงว่า แต่ว่าไม่โฟดหร น่า อก จะคอนะ น่าจะคอเขาคอได้โฟได้หมายถึงแต่พี่ขุมก็โฟเก่ง ไม่เมื่อกี้เรา เนี่ย เห็น โฟดิวนี่ 5
หมออิน เย่ อุ้ย300 600 โอ้ยหมดแล้ว พี่มีกี่บิ๊กอะหนูมีกี่บิ๊ก 2,000 3,000 4,000 5,000มี 5,600ไม่ถึง 10 9.67 เพราะหนูมี10,000 ละเอียด 1,000 13,500 616 62 12 20กว่าบิ๊กหนูคนแรก ใช่แล้ว แจมป่ะ ไม่แจมโฟเลย นี่ It's running in. นับทุกตาจริงๆเลยดิ นับทุกตา ขอครับขอผมเช็ค แต่โฟนอาจจะฟีลไม่คอมฟอร์ทเบิล เป็น เท่าไหร่ lowest ไงมันเป็น ใช่ มัน เป็น ผมเช็คครับ ใช่ ฝัดเล็กด้วยแล้วก็แพรก็เล็ก อาจจะไม่ค่อย ผมเช็คครับผมเช็คครับ เนี่ย เอ้ยอยากเว้นอยากเว้น ฝนไอ้ ไม่ผ่าน เก่ง อ่า ฝนบอกก็แค่นี้เอง and boom เรียบร้อยเมื่อกี้ Toji ผมเช็คครับ พี่หุมเช็ค showing off พี่หุมไม่น่าบัฟอ่ะ ไม่แน่ 2,000เขาจะบัฟเป็นไรอ่ะ อ๋อ ใช่แล้วคน 4 ครับ ผู้สี่ เอาดูหน้าเขาดิ bye bye ไม่รอดนะจ้า ขอครับ ขอผมเช็คครับ อุ้ยแต่ไพ่เขาแบบ มีตัวหนึ่งอินคอมมอนกันเกือบทุกแฮนด์เลยนะ หลายแฮนด์มากๆเลยนะ ผมเช็คครับผมเช็คครับผมเช็คครับผมเช็ค ใครเบสชนะ ผมเช็คครับ เช็คครับ เช็คโซดา 9 95 98 ชนะ ใช่ เหลือเชื่อ พี่น้องจริงๆ พี่ชอบถืออะไรเหมือนกันหนูนะ นี่ฟอบไม่ติดก็เรียบร้อย เขา โทรครับ เอาอินค่ะ ผมเอาอินที่ผมมองครับ ขอครับ ผมก็ครับ เอาอีก แล้วก็หมออินครับ 4,600 โฟสบายใจ ก็คือเก็บชิปกลับไปกลับมา เย่ ผ
ห้าวิ คอ พี่ผมคอ เช็คค่ะ ผมเช็คครับ ไม่แน่ Open End ด้วย เปิดก่อนได้ปูด ชอบ เอ แล้ว อ ชอบมาชอบมา ใครจะไปก่อนแค่นั้นเอง แจม 600ครับ อ๋อ600 ผลแจม ฝนแจมหรือว่าคอ ผมคอผมเช็คครับ ซ้ำไปสักที อีกทีหนึ่งผลน่าจะเหมาะ แจมเลย เฮ้ย โอ้ โยโย เอ้า เอ้า ชอบเฉย ชอบแหละ แต่ว่าหมายถึงว่า พี่ขุมกลัวอะไรเอ่ย ฝุ่นเลย1,500ครับเอาอีกพี่ เอาอิน พี่ผมเอาอีก 4,600 คอครับ สเตรท คอ เท่ากันนะครับ ไพ่เดียวกันเลย โอ้ชีวิต เล่นเหมือนกันเลยด้วย เก๊กหน้าใส่กันอยู่ แจกมาให้ตื่นเต้นกันเลยเนี่ย ลุ้นกันใหญ่เลยลุ้นกันคนละดอกสองดอก ผมบอกฟูห้าค่ะ หนูก็ระแวดระวังพี่อยู่แหละ ไม่ใช่100 อัพครับเอาวิวผล คอครับ ผลคอครับผมครับ เหรียญ5,000 เหรียญ 5,000 5,000 เหลือ500ยี่ ผลงอกครับ อืม ยังไม่เจอแฮนด์ปะทะ บายอัพครับ 48 100 นานสุดแล้วในคู่นี้ ใช่ครับเป็นคู่แรกครับ ก็ดูพี่ทำกันได้ลงคอชอบอยู่อย่างนั้น 6 4 6 7 7 ผมก่อนครับ เอาอิน ที่ผมเอาอิน พี่ขุม running hot มาก กลับมาเท่าเดิมแล้ว 8,300 ค่ะ พี่มันจะกลับมาเท่าเดิมแล้วนะฝนบวกอยู่แค่ 2,500 1,300 2,500สิ2,000 3,000 10,000 ใช่มันคือ1,300 1,400 ก่อนครับ คอครับ คอครับผมครับที่ผมเช็ค โอ้ โอ้ย พอได้ ใกล้ค่ะ ไม่นิดอันนั้นแต่ฮาร์ดไงนี่อันนั้น ที่ผ ฮาม ร์ด เช็คครับผมครับ บอกมันต้องเป็น action hand ผมเช็ค เอาเจ็บใจ ไม่ดี เฮ้ย พอได้อยู่ พอได้อยู่ มีกัดช็อต เอาแล้ว พี่ขุมกำลังคิดอยู่ว่าจะเก็บตังค์ยัง ยิ ไง งแล้ว อืม สักหน่อย ผมได้1,300ครับ ฝนเอาเปล่ากัดช็อต ผมมอบ อีกกี่แฮนด์ไลน์อัพ ประมาณ5 แฮน 2 ด์ แฮนด์ 5ป่ะอีก5 แฮนด์ ใช่ เพิ่ง เพิ่ง เริ่ เล่น ม เป็น ใช่ เพิ่ง ไหม เล่นเลเวลนี้ไป2 แฮนด์ ที่ผมก่อนครับ
เอาอยู่เลย 1,600 เลือด1,600ครับ เอาอินค่ะ แย่แล้ว แจม ไป let's go อันนี้เรา พี่ขุมไม่น่าคอปะ ไม่ต้องนับแล้วพี่ขุม เป็นคอ ไม่ถึงสิบ พี่ วิ พี่ อ่ะ พี่ขุมไม่น่าคอปะ พี่ขุม พี่ขุมไม่คอแล้วพี่ขุมไม่น่าคอ ไทยมาก เชื่อดิ กด ใช่ ไทยมาก เขาไม่คอหรอก ขอเธอะขอร้อง ขอเธอะขอร้องเฮ้ยโอ้ we do that ผิดหวังในตัวโปรขุมมากเลย เขาก็จะคิดว่า จะไม่เชื่อได้เฮีย คนบลัฟหรือเปล่า จริงๆน่าจะต้องโอเพ่นแจมป่ะ เขาเฮว่ะเขาเฮว่ะ มีอะไรกันน่ะ โดนบัฟแล้วเขาเฮว่ะ ครับเลย มันหวั่นไหวตอนเสียงเฮใช่ไหมคะ ข้างในอย่าเฮดังมาก พี่ขุมพลาดแล้ว เขาไม่น่าจะ all in 3 bet ผมด้วยไพ่ที่ไม่ค่อยดี ผมคิดว่ายังไงเขาต้องเป็นแฮนด์ที่ค่อนข้างพรีเมียมแน่นอน ซึ่งถ้าเป็นคนอื่นนะผมอาจจะคออะไรอย่างเงี้ย ใจมันไม่ค่อยดี ผลก่อนจ้า5 วิครับ all in คอ อุ้ย ข้อ เอาแล้ว เอาแล้ว ก็คงอาจจะต้องมาวัดกันว่าแบบไพ่ใครจะดีกว่ากัน ตัวดาวครับ คิงไฮ ไอ้ let's ยา go ไปเลย ไปเลยไปไหน ลุยลุยลุย Alright, let's see. Who's gonna win ace this? ace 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 ดอกเด็ก Oh! โอเค แบบ ไม่มีลุ้นเลย พี่ And the ขุม board พี่ขุม for ถ a อนหายใจ sweat. แล้ว 3 Oh! And then, and then a three boom! โอเคกูดเกม เวอร์ไหมขอบพระคุณค่ะ เขาเบอร์ 7,900 นับก่อนเพื่อ ไม่มีฮะ ดีใจฟรี เรียบร้อยไปไม่ได้เลยใช่ไหม ด้วยความที่ทีแรกเราคิดว่าพยายามที่จะดูฟอปให้มาก แต่ว่าเอาเข้าจริงแล้วกลายเป็นว่าเราบัฟไม่ผ่าน พอบัฟไม่ผ่านหลาย ๆ ทีเข้า เราก็จะเริ่มเสียกระบวนกลางๆนี่คือผมงงเลยเพราะว่าด้วยเวลาที่มันให้คิดมันค่อนข้างน้อยนะ15 วิต่อแอคชั่นก็ทำให้แบบว่าบางครั้งก็ตัดสินใจค่อนข้างที่แบบว่าเร็วไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยพอหลังๆก็เริ่มกลางๆเริ่มลวนแบบว่ารู้ตัวแล้วว่าไม่ได้เล่นในเกมที่เราถนัดแล้ว สนุกสนานแล้วก็เล่นกันเต็มที่มาก ๆ เป็นประสบการณ์ที่ดีสุด ๆ เลยค่ะ All in. พี่จอร์ดเอาอิน เอาเอ็นแล้ว อะไรวะใส่กันแล้วเว้ย เอาเอ็นแล้ว อยากจบเร็วอยากจบเร็ว คือเรารู้แหละว่าเขาแจมด้วยไพ่ที่กว้างมากๆนะครับ ก็โอเควันแกปเปอร์ซูเดตก็พอจะมีลุ้น let's go เอาว่ะ ทำไมไม่คอกูอย่างนี้บ้างวะ โอ้ โอ้โหจบเลย Ethan, you had the best hand. She bluffing. She had 3-5 offsuit. จริงเหรอ ไปหมดแล้วรวนหมดแล้ว